ยิงปืนอย่างเงี้ยบุกล้ายิงญาติ เป็นคนหนึ่งที่เกิดมาบ่เคยยิงปืนเลยบ่เคยจับปืนเลยแต่ว่าจับขันตักบ้านนี่เกือบทุกมื้อ